สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่คลิปใหม่ของช่องเตชินีแลนด์นะคะวันนี้มาพบกับเตกันอีกแล้วนะคะคลิปนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องปัญหาผิวของเตนะคะเพราะว่าตอนปีที่แล้วที่เตผิวเสียเนี่ยเตมีปัญหาก็คือเตเลือกครีมกันแดดที่มันไม่สามารถปกป้องผิวของเตได้นะคะเลยทำให้เตก็ยังมีโอกาสได้ลองแล้วก็เลือกครีมกันแดดให้มันถูกกับสภาพผิวของเราแล้วก็ถูกกับสภาพอากาศที่ร้อนจัดที่เตได้เจอนะคะเพราะฉะนั้นทำให้วันนี้มีครีมกันแดดอีกอันนึงนะคะที่เตอยากมารีวิวให้ทุกคนฟังว่ามันเวิร์กจริงๆคือเตได้ลองครีมกันแดดมาเตรู้สึกว่าน่าจะเป็น 20-30 ตัวเลยนะแต่ว่าอันไหนที่ไม่เวิร์กเตก็จะไม่มารีวิวนะถ้าอันไหนที่เวิร์กเตก็จะมารีวิวนะคะวันนี้เป็นตัวนี้นะคะนี่ค่ะเป็นครีมกันแดดนะคะไอซันของ Natural Republic นะคะแบรนด์ที่นำเข้าจากเกาหลีนะคะคือแบรนด์นี้เคยรีวิวไปแล้วน่าจะ 2-3 ตัวเพราะว่าอันนี้เตค่อนข้างชอบผลิตภัณฑ์ของเขาคือเตใช้ทั้งมาร์กหน้าของเขานะคะแล้วก็เป็นอีกอันนึงที่จะใช้มาปีกว่าแล้วนะคะที่มันพิเศษก็คือเขาเป็นครีมกันแดดที่มีส่วนผสมของว่านหางจระเข้นะคะเป็นว่านหางจระเข้นำเข้าจากแคลิฟอร์เนียนะคะครีมกันแดดรุ่นนี้จะมี2แบบนะคะอันนี้ที่เตใช้จะเป็นรุ่นที่ไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะคะแล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอมนะคะคือครีมกันแดดขวดนี้มันเก็บความเย็นอยู่ที่-6 องศานะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราใช้มันก็จะรู้สึกเย็นนิดนึงเวลาทาที่ผิวซึ่งพอทาไปมันจะเป็นสีใสๆเลยนะคะเหมือนเราไม่ได้ทาอะไรเลยส่วนอีกรุ่นนึงมันจะเป็นเหมือนเป็นเมคอัพเบสให้เราด้วยแต่ว่าเตไม่ค่อยชอบที่มันเป็นครีมกันแดดแล้วก็เมคอัพเบสเพราะว่าเตเคยใช้แล้วเตรู้สึกว่าบางทีมันอาจจะเป็นคราบหรือเป็นอะไรเพราะว่าเตมีเมคอัพที่เตใช้อยู่แล้วก็เลยเลือกเป็นตัวนี้แทนนะคะเตลองใช้แล้วเตรู้สึกว่าประสิทธิภาพในการปกป้องผิวดีเยี่ยมเลยนะคะถ้าคะแนนเต็ม10เตให้ 8.9 เลยนะเพราะว่าแต่รู้สึกว่ามันเย็นอะมันพอทาไปปุ๊บมันให้ความสดชื่นด้วยนะคะจากที่ทาตอนเช้านะเตลองทาทั้งวันโดยที่ไม่เติมระหว่างวันเลยมันก็ปกป้องผิวได้แบบดีเยี่ยมเลยอาจจะมีถ้าเกิดเราไม่ได้คือเราไม่ได้เติมระหว่างวันมันอาจจะมีผิวแบบเปลี่ยนสีเป็นสีเข้มนิดนึงแต่ไม่ถึงกับหน้าหมองนะคะแต่ถ้าต้องการให้ปกปิดป้องกันแดดแบบดีเยี่ยมเลยอะเตแนะนำให้เติมระหว่างวันประมาณ4 หรือ 5 ชั่วโมงครั้งหนึ่งนะคะถ้าต้องออกแดดจัดทั้งวันถ้าคุณต้องทำกิจกรรมกลางแจ้งแบบเตแดดจัดทั้งวันเตแนะนำให้เติมสัก 2-3 รอบทั้งวันนะคะก็คือ3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงเติมครั้งหนึ่งก็ได้แล้วแต่สะดวกเลยแต่อันนี้คือเตเติมทุก3 ชั่วโมงนะคะเพราะว่าเตออกแดดจัดในอุณหภูมิแบบ35-40แล้วแต่ค่ะเพราะว่าช่วงหน้าร้อนเนี่ยเตอยู่กลางแจ้ง12 ชั่วโมงเลยเพราะฉะนั้นเตค่อนข้างต้องหาครีมกันแดดที่มันปกป้องเตได้ทั้งวันค่ะใช่ค่ะอันนี้เขาบอกว่าเป็น SPF 50 บวกนะคะก็คือการทั้งรังสี UVA UVB นะคะคือเมื่อก่อนนะเตคิดว่าเตไม่ได้ใส่ใจเลือกการเลือกครีมกันแดดเท่าไหร่บางทีเตเห็นอะไรที่เป็นครีมกันแดดก็มันมีประสิทธิภาพใช้ได้เหมือนกันทั้งหมดแต่ปรากฏว่าบางอันมันทำให้หน้ามันแล้วก็ไม่สามารถปกป้องผิวเตได้นะคะใช่เพราะฉะนั้นเตคิดว่าครีมกันแดดเนี่ยก็สำคัญพอๆกับขั้นตอนการบำรุงผิวนะคะเพราะว่าคือเราเป็นเมืองร้อนหรือไม่ว่าเราจะไปไหนก็แล้วแต่มลภาวะจากแสงแดดเนี่ยมันทำลายผิวโดยตรงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเตก็ฝากไว้ด้วยว่าดูแลผิวทำความสะอาดผิวบำรุงผิวแล้วอย่าลืมขั้นตอนกันแดดด้วยนะคะคือถึงแม้บางทีอยู่ในบ้านก็อาจจะมีแสงไฟหรือมีแสง UV สะท้อนเข้ามาในบ้านได้นะคะเพราะฉะนั้นช่วงกลางวันเนี่ยเตจะทาครีมกันแดดตลอดนะคะหลังจากที่ทาครีมล้างหน้าสะอาดแล้วก็ทาครีมบำรุงแล้วก็ต่อด้วยครีมกันแดดเลยค่ะไม่ควรข้ามขั้นตอนนี้นะคะถ้าไม่อยากให้ผิวเราแก่เกินวัยก็แนะนำไปใช้ครีมกันแดดนะคะขอบคุณทุกคนมากนะคะที่นั่งดูคลิปของเตมาจนจบนะคะถ้าใครคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คนที่คุณรักด้วยนะคะก็ใครจะถามเตเรื่องการดูแลผิวเรื่องสกินแคร์เรื่องสิวเรื่องฝ้ากระหรือเรื่องการเดินทางหรือว่าจะเขียนคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เตก็สามารถเขียนมาหาเตที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปของเตเป็นครั้งแรกก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องของเตด้วยนะคะนี่เตไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะบ๊ายบายค่ะคลิปนี้เตจะเป็นคือเตมีคลิปนี้เตจะเป็น2 หรือ 3 ตัวนะคะแต่เตคิดว่ามันใช้ประสิทธิ์เตคิดว่าเตจะนำมาเตจะเพื่อคุณจะได้แบบเพื่อคุณจะ